ก็ตอนนี้5 เดือนแล้วนะครับ จาก9 ตัวก็เหลือเก็บไว้เลี้ยงเองตัวหนึ่งชื่ออะไรอันนี้ชื่อโซดานะครับตัวผู้เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้วจะพาไปฉีดยาก็อันนี้5 เดือนนะครับ5 เดือนขาดแค่2 วันครับก็ครบ5 เดือนส่งตัวประมาณนี้ครับผมบางแก้วอายุ5 เดือนนะครับเดี๋ยวจะเข้าสู่เขาเรียกอะไรวัยจิ้งเหลนเหรอจะเริ่มผอมแล้วฮะแล้วก็จะผลมันก็ยังแบบจะโตไม่ทันตัวก็จะทำให้มันแหลมนิดนึงจะเป็นช่วงที่ขี้เหร่ของบางแก้วนะครับช่วง6 เดือนถึงเกือบปีครับแล้วแต่บางตัวนะเหมือนพ่อมันนะตอนนี้3 ขวบแล้วนะ3 ปีแล้วครับเนี่ยเชื่อตีมนะเป็นพ่อนะตอน6 เดือนนี่แบบขี้เหร่มากเลยยังกับหมาวัดเลยโตมาเนี่ยน่ารักดีหล่อใช่ไหมไม่ได้อาบน้ำเลย3 เดือนแล้วไม่ได้อาบนี่น่าแชมพูนะตั้งแต่มีลูกมานี่ขนยังไม่ยอมขึ้นเลยมือก่อนเนี่ยมาเร็วจับมือก่อนเลยเดี๋ยวไปฉีดยาเลยไงหน้าไม่ได้ใต้ท้องเนี่ยยังเปียกๆอยู่เลยอ้วนนี่เสียดายหมาอ้วนเปียกใต้ท้องก็ให้ยืนต้องตัดเดินร้อนนั่นแหละมีเบาๆลมเย็นเปิดลมเย็นให้แล้ว
ต็มเลยบึกเลยบึกเลยแล้วก็เตรียมไปต้องถ่ายไปถ่ายบนรถไม่ดุ ใครจับก้นใครจับก้นไม่ใช่หรอกบิดพอบิดแล้วเดี๋ยวมันจะแบบ จับไปด้วย ลาดต้องจึ๊กหลายทีมาทำที่ วิ่งเฉย สะบัดอย่าสะบัดนะคะนี่ละรู้ละ อะไรล่ะดาตีเลยล่ะมาแล้วนี่มานั่งดีๆเลย โอ้แขน เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ แหมแหม อันนี้อ่ะ ไม่ร้องเลยเพราะว่าเข็มแสบสุดไม่ร้อยสุดไม่ก่อนไล่เร็วไว้เอานะ ถามเข็มได้ไหม นี่ตัวอันนี้เป็นช่างว่า แชมพูร้องแล้ว เดี๋ยวทุกคนขยับแขนขึ้นไปนิดนึงมันจะหมดตำแหน่งแล้วเดี๋ยวอีกฝั่งนึงค่อยเอาเปลี่ยนฝั่งอีกข้างหนึ่งโอ้ทำไมเด็กเก่งขนาดนี้เสียงสุดท้ายจะร้องไหมอันนี้แสบมากๆเดี๋ยวจับที่ฝั่งดีกว่านี่มาสะบัด สบาย ทางนี้เนาะที่ยังไม่โดน เดี๋ยวเพื่อน ก็ได้คุยหลอกคุยไว้ร้องแล้วโอ้เจ็บไหมลูก ยังไงบอกไป ตก ตัวที่ตลก เจ็บ นะไงล่ะ ไปไหนนะฮะ ร้องแม่เดียว ไม่ร้องเลย แม่เดียวแม่ ไปนะ ไปไปไป นักบ้าได้ครั้งแรกที่3 เดือนกับนะคะถ้าเข็มแสบได้สองเดือนได้ เจ็บแล้วเจ็บแล้วอุ๊ยเจ็บเย็บมากตัดรถดีกว่าปะไปเปิดประตู เราคือหลัง จ้า ไปไหนลงล่างที่ไหนมีกระป๋องขายบิ๊กซีเหรอ มีหมดเลย ยาวอ่ะ